ก็สวัสดีครับไอ้ายน้องสุภูสุคนนะครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่คิดฮอดอ้ายคิดฮอดน้องก็เลยมาทักทายกันครับหลังจากที่ห่างหายไประยะหนึ่งนะครับเมื่อคืนนี่ฝนตกนะครับไอ้ายน้องมื้อนี้ก็เสาร์วันอังคารนะครับเสาร์อังคารที่25มิถุนายนนะครับก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เฮ็ดให้คิดฮอดบ้านนะครับหลังเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกตื่นเช้าขึ้นมาโอ้บรรยากาศมันคิดฮอดผู้เฒ่าอยู่บ้านนะครับผู้เพิ่นไถให้ไถนาผู้เพิ่น เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ้านนะครับหลายๆผู้หลายๆคนนะครับก็คาดหวังอยู่ว่าอ้ายน้องสุผู้ทุกคนก็จะคิดคือผมนะครับแต่ว่าก็เฮ็ดจั่งใดได้นะครับด้วยหน้าที่ด้วยอาชีพที่เราต้องมาเฮ็ดในลักษณะแบบนี้ก็ทนนะครับทนจักสิว่าจั่งใดนะครับอ้ายน้องในขณะเดียวกันลูกก็ยังเรียนทันได้จบพ่อแม่ก็เริ่มเฒ่าลงเรื่อยๆซุมื้อแต่ว่าถ้าสมมุติว่าสิหอบลูกหอบเต้ากลับไปคือเก่าก็สุดท้ายแล้วลูกเต้าก็สิดำเนินชีวิตคือกันกับตัวกับผมเองนะครับซึ่ง อาชีพที่ค่อนข้างที่จะต้อยต่ำสำหรับหลายคนนะครับแต่ว่าสำหรับผมก็ถือว่ามีความภาคภูมิใจในอาชีพนะครับที่ผมเป็นย่ามเป็นรปภเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติสำหรับผมนะครับเพราะว่าหลายผู้หลายคนที่เพิ่นบ่ได้มองย่ามมองรปภคือเฮานี่เป็นบุคคลเป็นคนคือเพิ่นก็มีหลายคนนะครับก็เลยอยากจะให้ลูกให้เต้านี่เรียนหนังสือให้เทียบเท่ากับคนที่เพิ่นมองเฮา ว่าเขาเป็นแค่ย่ามบ่มีปัญญาส่งลูกเต่าลำเรียนหนังสือนะครับแต่ก็โชคดีครับที่วิถีชีวิตหรือว่าเทคโนโลยีหรือว่ายุคสมัยนะครับเฮ็ดให้หลายผู้หลายคนกล้าที่จะคิดนอกกรอบนะครับจากที่คิดแต่ว่าเจะของเฮ็ดบ่ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เฮ็ดได้นะครับก็คือผมนะครับผมโชคดีอย่างหนึ่งก็คือลูกจบไปแล้ว2 คนนะครับจบปริญญาตรี2 คนนะครับภูมิใจหลายณมื้อนี้นะครับก็เลยอีกผู้หนึงนะครับเหลือน้องข้าวหอมนะครับผู้หนึ่ง น้องหอมตอนนี้ก็เพิ่งสิอยู่ป.3ก็อีกโดนอยู่ดอกแต่ว่าอ้ายเพิ่น2 คนจบไปแล้วนะครับก็ขอบคุณอาชีพขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับขอบคุณอาชีพรปภขอบคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เพิ่นให้ที่เพิ่นแนะแนวทางที่เพิ่นพร่ำสอนมาตลอดนะครับว่าแล้วก็คิดฮอดบ้านนะครับอ้ายน้องเอ้ยยามมื้อเช้าขึ้นมาหมอกนำค้างนะครับหลังฝนตกต้นไม้เขียวชอุ่มต้นไม้ก็ตื่นฝน คนก็ตื่นเต้นตื่นฝนเพราะว่าบรรยากาศแบบนี้ถ้าเป็นอยู่บ้านก็สิแบบนี้นะครับในเช้ามองไปเห็นแต่หมอกเห็นแต่ลำค้างนะครับแสงตะเวนเริ่มสอดส่องเริ่มที่สินำผ้าไปสู่หน้าที่การงานผู้สินำผ้าให้เดินทางเพื่อที่จะไปสู่จุดมุ่งหมายนะครับก็สุขใจหลายนะครับมือนี้สุขใจหลายสุขใจอีกมือหนึ่งอยากให้อ้ายให้น้องสุขคือผม ก็เลยมาถ่ายทอดนะครับมือนี่ถ่ายทอดให้เบิ่งยามมื้อเช้าว่าขณะที่ฝนตกยามคืนขณะที่คนอื่นหลับไหลซึ่งเฮาก็ยังเฮ็ดงานอยู่นะครับ
ในอาชีพนะครับในอาชีพซึ่งผู้คนหลับไหลมีความสุขในขณะที่ฝนตกแต่ว่าเฮาก็ยังต้องเฮ็ดงานแต่ก็บ่เป็นหยังนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อหนึ่งที่เฮ็ดให้ครับผมมีความสุขเฮ็ดให้ผมคิดฮอดพ่อฮอดแม่ได้แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากอ้ายฝากน้องไว้เป็นแรงดลบันดาลใจให้สู่ผู้สู่คนนะครับสำหรับที่คนกำลังท้อถอยท้อแท้นะครับอย่าท้อนะครับสู้ๆขอให้มีความสุขสู่ผู้สู่คนนะครับ